นาธรนะครับขอเชิญคุณธนาธรเพราะว่าคุณธนาธรเนี่ยก็เป็นฮอตสปอตของการเมืองไทยตลอดเวลานะครับอยู่ในเมืองไทยก็ถูกพาดพิงไม่อยู่ในเมืองไทยก็ถูกพาดพิงนะครับทางออกของวิกฤตชาติในแง่อนาคตใหม่คืออะไรครับขอบคุณครับคุณศิโรจน์ครับสวัสดีครับทุกท่านครับก่อนอื่นผมขอบคุณครับก่อนอื่นผมต้องบอกว่าผมอิจฉาทุกท่านที่อยู่ที่นี่มากเลยนะครับเพราะว่าทุกท่านจะมีโอกาสได้คุยกับคุณประยุทธ์นะครับส่วนผมเนี่ยจะไม่มีโอกาสคุยกับคุณประยุทธ์นะครับนะฮะก็หวังว่าทุกท่านจะทำหน้าที่แทนผมด้วยนะครับอยากฝากทุกท่านไปคุยอะไรกับคุณประยุทธ์ในวันที่เข้าสภา เข้าไม่ได้เนี่ยอยากฝากให้คนอื่นพูดเรื่องอะไรผมคิดว่าทุกท่านก็คงมีวาระของตัวเองซึ่งน่าจะสอดคล้องกันอยู่แล้วนะครับวันนี้เรามาพูดถึงวิกฤตของประเทศไทยสำหรับผมวิกฤตที่เป็นวิกฤตที่หนักมากเนี่ยนะฮะโอเคมันมีเรื่องความเหลื่อมล้ำมันมีเรื่องทุนผูกขาดมันมีเรื่องอะไรเยอะแยะไปหมดเลยแต่สำหรับผมสิ่งที่ผมรู้สึกเศร้าใจมากที่สุดสำหรับวิกฤตครั้งนี้คืออะไรครับสำหรับผมเรากำลังจะส่งสังคมที่แย่กว่านี้ให้กับลูกหลานของเราผมคิดว่าถ้าเราไม่ทำอะไรสักอย่างในรุ่นของคนรุ่นเราเนี่ยลูกหลานของเราที่เติบโตมาจะได้รับมรดกจากเราเป็นสังคมที่แย่กว่าปัจจุบันนี่คือเรื่องใหญ่มากนี่คือเรื่องใหญ่มากแน่นอนที่สุดเราพูดถึงความเหลื่อมล้ำทุกคนรู้ดีว่า 4-5 ปีที่ผ่านมาความเหลื่อมล้ำมันเยอะขึ้นขนาดไหนขออนุญาตพูดถึงตัวเลข GDP หรือรายได้ประชาชาติของประเทศไทยเนี่ยนะครับเติบโตขึ้น 15% ใน 5 ปีที่ผ่านมาในสมัยรัฐบาลคุณประยุทธ์หนึ่งนะครับขณะเดียวกันรายได้ของภาคแรงงานเติบโตเพียงแค่ 5% รายได้ของภาคเกษตรกรรมนะครับหรือรายได้ของเกษตรกรลบ 3% ในรอบ 5 ปีหนี้สินครัวเรือนเพิ่มขึ้น 28% แต่คนที่รวยที่สุด 50 คนของประเทศไทยมีทรัพย์สินเพิ่มขึ้น 64% นะฮะแล้วผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่มากที่เราต้องพูดว่าทุนผูกขาดกับความเหลื่อมล้ำเป็นเหรียญคนละด้านในเหรียญเดียวกันผมยกตัวอย่างเดียวทุกท่านครับหลังการเลือกตั้งนะครับคุณประยุทธ์มีการใช้มาตรา 44 เพื่อออกนโยบายที่เอื้อประโยชน์ให้กับกลุ่มทุนคมนาคมกลุ่มทุนคมนาคมเนี่ยไปประมูลคลื่นบ้างไปประมูลทีวีบ้างนะครับอาจจะกระทบกับคุณศิโรจน์นิดหน่อยนะฮะแต่ต้องพูดเรื่องจริงกันไปประมูลแล้วจ่ายไม่ได้นะครับไปประมูลแล้วจ่ายไม่ได้ไอ้มาตรา 44 อันนี้บอกว่าอะไรครับเลื่อนให้ยาวขึ้นแล้วลดภาษีไม่ใช่ขอโทษครับลดดอกเบี้ยที่เคยให้เหลือ 1% บ้างเหลือ 0% บ้างคิดกลับนะครับทุกท่านลองคิดตามผมดูถ้าชาวนาไม่มีเงินจ่ายเงินกู้ของธนาคารเพื่อการเกษตรเนี่ยชาวนาจะมีโอกาสขอรีไฟแนนซ์อย่างนี้ไหมครับรีไฟแนนซ์ที่ยืดออกไปได้แล้วดอกเบี้ยน้อยลงไม่มีนะครับชาวนาที่จ่ายไม่ได้เนี่ยดอกเบี้ยเป็นลักษณะลงโทษนะครับคือดอกเบี้ยเพิ่มสูงขึ้นนี่คือการเลือกปฏิบัติชัดเจนเพราะฉะนั้นเวลาเราพูดว่าความเหลื่อมล้ำเกิดขึ้นก็ต้องพูดด้วยว่าการปฏิบัติต่อกลุ่มทุนกับการปฏิบัติต่อชาวบ้านไม่เหมือนกันนะฮะหรือยกตัวอย่างอะไรถ้าเราพูดเรื่องความเหลื่อมล้ำเนี่ยแล้วรัฐบาลนี้พูดเรื่องความเหลื่อมล้ำมาตลอด5 ปีที่ผ่านมาแต่ทุกท่านครับถ้ากลยุทธ์เวลาเราจะดูว่ากลยุทธ์ของรัฐบาลไหนดูที่อยู่ที่ไหนเนี่ยดูที่ไหนครับดูที่เงินไปอยู่ที่ไหนกลยุทธ์คือเงินกลยุทธ์ที่ไม่มีเงินไม่มีการลงทุนไม่ใช่กลยุทธ์ที่รัฐบาลพูดว่าการลดความเหลื่อมล้ำอะไรเนี่ยนะครับผมยกตัวอย่างรถไฟเชื่อม3 สนามบินนะครับกรุงเทพในกรุงเทพก็คือดอนเมืองสุวรรณภูมิแล้วก็อู่ตะเภาผมถามจริงๆเถอะท่านจะขึ้นเครื่องบินไปลงอู่ตะเภาแล้วก็ขึ้นรถไฟไปต่อเครื่องบินอีกต่อหนึ่งที่ดอนเมืองไหม
นึกออกไหมถ้าเราจะพูดเรื่องคมนาคมเอาเม็ดเงินก้อนนี้ถ้าจะลดความเหลื่อมล้ำนะครับเอาเม็ดเงินก้อนนี้ไปทำการคมนาคมสาธารณะให้กับต่างจังหวัดสิครับท่านใดที่นี่มีพื้นเพมาจากต่างจังหวัดผมยกมือให้ผมดูนิดนึงครับผมถามว่าท่านพอใจกับการคมนาคมสาธารณะที่บ้านท่านไหมไม่พอใจนะครับยกตัวอย่างเช่นจังหวัดท่องเที่ยวเนี่ยจังหวัดที่มีการท่องเที่ยวเนี่ยท่านขึ้นเครื่องบินไปลงนะครับแค่รถเมล์จากสนามบินเข้าเมืองนี่ยังไม่มีเลยนะฮะใช่ไหมครับแล้วคุณบอกว่าจะส่งเสริมการท่องเที่ยวจะส่งเสริมยังไงนะต้องที่บินไปแล้วคุณจะส่งเสริมการท่องเที่ยวยังไงมันส่งเสริมไม่ได้ถ้าคุณไปทำการคมนาคมสาธารณะให้เชื่อมต่อระหว่างตลาดที่อยู่อาศัยที่พักนักท่องเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวเชื่อมโยงไปให้ถึงโรงเรียนทุกโรงเรียนโรงพยาบาลทุกโรงพยาบาลตึกของรัฐบาลทุกตึกถ้าทำการคมนาคมสาธารณะพวกนี้ได้การมีรถก็ไม่จำเป็นการมีรถเนี่ยนะครับต้นทุนสูงมหาศาลตั้งแต่มลพิษตั้งแต่ที่จอดรถตั้งแต่ความแออัดในเมืองรวมไปถึงค่าน้ำมันนี่คือต้นทุนของประชาชนทั้งนั้นต้นทุนที่เพิ่มขึ้นมาตรงนี้เนื่องจากเราไม่มีการคมนาคมสาธารณะที่ดีในต่างจังหวัดแต่เราเอาเงินส่วนนั้นมาสร้างรถไฟที่เชื่อมต่อเพื่อเอื้อประโยชน์ให้กับกลุ่มทุนนี่ผมกำลังพูดถึงตัวอย่างว่าสิ่งที่ผมพูดหรือเอาอีกตัวอย่างก็ได้ทุกท่านคิดว่าจะดูว่าประเทศไหนเป็นประเทศที่เจริญแล้วหรือประเทศไหนเป็นประเทศที่มีอารยะเนี่ยดูที่ไหนครับมีเฟอร์รารี่กี่คันในท้องถนนใช่หรือเปล่ามีห้างสรรพสินค้าหรูกี่ห้างในประเทศใช่หรือเปล่าไม่ใช่สำหรับผมดูง่ายๆครับเดินลงไปข้างล่างดูฟุตบาทดูฟุตบาทเพราะอะไรฟุตบาทคือที่ของคนเดินโดยเฉพาะอย่างยิ่งสังคมที่แก่ตัวลงเหมือนสังคมไทยเนี่ยนะครับลองดูง่ายๆพ่อแม่ของท่านที่แก่ตัวลงเนี่ยถ้าต้องขึ้นวีลแชร์พ่อแม่ของท่านสามารถขึ้นวีลแชร์ออกจากบ้านด้วยวีลแชร์ไปถึงตลาดด้วยตัวเองได้ไหมดูแค่นี้พอสังคมที่เจริญแล้วคือดูแค่นี้ออกจากบ้านด้วยวีลแชร์ไปถึงตลาดถ้าเขาทำอย่างนี้เองได้เขาอยู่ได้ด้วยตัวเองขึ้นวีลแชร์เนี่ยแล้วอะไรรู้ไหมฮะถ้าคนป่วยคนชราทำอย่างนี้ไม่ได้มันหมายความว่าอะไรมันหมายความว่าต้องมีคนดูแลต้นทุนในการดูแลคนแก่เป็นยังไงครับเวลาที่เราต้องใช้ไปดูแลคนแก่เป็นยังไงครับต้นทุนมหาศาลนะครับถ้าคุณจะพูดถึงความเหลื่อมล้ำคุณพูดถึงเรื่องพวกนี้แล้วนี่คือปัญหาแค่ส่วนเดียวของประเทศไทยมีพรรคยังไม่ต้องพูดถึงการต่อสู้ของเทคโนโลยีที่เข้ามาใหม่การต่อสู้ของโลกาภิวัตน์อินโดนีเซียมีแอปพลิเคชันระดับโลกไปแล้วก็คือไอ้โกแจ็คใช่ไหมฮะเวียดนามกำลังจะมีรถยนต์ไฟฟ้ายี่ห้อของเวียดนามเองการต่อสู้เพื่อแย่งชิงตลาดในโลกาภิวัตน์เนี่ยมันเข้มงวดมากขึ้นมันหนักหนาสาหัสมากขึ้นตลอดเวลาแล้ววันนี้เราไม่มีความพร้อมอะไรเลยที่จะเตรียมรองรับกับเทคโนโลยีที่กำลังจะเปลี่ยนไปโลกที่กำลังจะเปลี่ยนไปโลกที่กำลังจะหมุนไปประเทศไทยจะเป็นหนึ่งในประเทศที่ได้รับผลกระทบจากภาวะโลกร้อนมากที่สุดในโลกเราไม่ได้เตรียมการอะไรกับสิ่งที่มันจะเข้ามาถึงเลยทั้งหมดนี่ที่ผมอยากจะพูดเนี่ยผมอยากจะพูดว่าที่มันเป็นอย่างนี้เพราะอะไรเพราะมันไม่เคยมีประชาชนในประเทศนี้ไม่มีประชาชนอยู่ในประเทศไม่มีประชาชนอยู่ในชาติแล้วเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่มากเพราะอะไรฮะเพราะไม่มีประชาธิปไตยก็ไม่มีประชาชนนี่คือปัญหาของการพัฒนาที่ทำให้มันเหลื่อมล้ำขนาดนี้การปัญหาของการพัฒนาที่เมืองกับชนบทมันเหลื่อมล้ำกันขนาดนี้ปัญหาที่ทำไมแต่ละจังหวัดงบถึงไม่พออำนาจถึงไม่มีในการพัฒนาจัดการตัวเองเพราะรัฐไทยไม่เคยคิดถึงประชาชนไม่เคยมีประชาชนเพราะประชาธิปไตยไม่เคยลงหลักปักฐานในประเทศนี้ได้
นะฮะแล้วเรื่องนี้มันจึงตอบโจทย์ที่ว่าพรรคฝั่งที่อยู่กับคุณประยุทธ์เนี่ยจะพูดเหมือนกันหมดประชาธิปไตยไม่ต้องสนใจแก้ปัญหาเศรษฐกิจเขาจะพูดอย่างนี้ตลอดนี่คือวาทกรรมที่เอามาหลอกลวงประชาชนเพราะอะไรเพราะด้วยการเมืองที่ดีเท่านั้นระบบเศรษฐกิจถึงจะดีและเท่าเทียมกันได้ด้วยระบบการเมืองที่ดีเท่านั้นแล้วสิ่งที่สำคัญมากก็คือวันนี้เราไม่มีข้อสรุปข้อตกลงว่าระบบการเมืองที่ดีในประเทศไทยคืออะไรเราไม่มีข้อสรุปว่าเราจะอยู่ร่วมกันได้อย่างไรระบบการเมืองที่ดีคืออะไรครับระบบการเมืองที่ดีคือระบบการเมืองที่บอกว่าคนที่เห็นต่างกันสามารถอยู่ร่วมกันแล้วหาทางออกกันได้อย่างสันติเราไม่มีเราไม่รู้เลยว่าตกลงประเทศนี้อำนาจมันควรจะเป็นของใครใครควรจะมีอำนาจดังนั้นถ้าถามผมว่าจะออกจากวิกฤตยังไงแน่นอนที่สุดผมคิดว่ามันทำควบคู่กันได้คือการแก้ปัญหาเศรษฐกิจแล้วก็แก้ปัญหาระบบการเมืองทำควบคู่กันทำพร้อมกันได้แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องระบบการเมืองที่เราพูดถึงเนี่ยนะครับผมคิดว่าถึงเวลาเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องมาทบทวนว่าระบบการเมืองที่ดีเป็นยังไงและนั่นคือหน้าที่ของพวกเราระบบการเมืองที่ดีที่คนจะอยู่ด้วยกันได้อย่างสันติระบบการเมืองที่มีประชาชนอยู่ข้างในประเทศมันเป็นยังไงนี่คือภารกิจของคนรุ่นเราเพื่อที่จะส่งต่อสังคมที่ดีกว่านี้ให้กับคนรุ่นต่อไปให้ได้สำหรับผมนั่นคือวิกฤตสำหรับผมนี่คือวิธีการแก้ไขวิกฤตครับขอบคุณครับครับถามคุณธนาธรสั้นๆคำถามหนึ่งพลเอกประยุทธ์เนี่ยนะครับพูดหลายรอบแล้วว่าตอนนี้ท่านเป็นนายกรัฐมนตรีจากการเลือกตั้งในระบบประชาธิปไตย 100% แล้วคิดยังไงกับพลเอกประยุทธ์ตอนนี้คือท่านพูดตลอดเวลาว่าตอนนี้ท่านเป็นนายกที่มาจากประชาธิปไตย 100% คืออย่างนี้ฮะผมคิดว่ามันชัดเจนมากไม่ว่าคุณจะพูดยังไงก็แล้วแต่นี่คือผลของความพยายามที่จะวางแผนการสืบทอดอำนาจใน5 ปีของเขาที่เขากลับมาได้คือความพยายามที่จะสืบทอดอำนาจที่วางแผนไว้แล้ว5 ปีที่ผ่านมาผมขอยกตัวอย่างเดียวผมยกตัวอย่างเดียวเท่านั้นเองนะครับถ้าใครกลับไปดูคลิปก่อนที่จะเลือกนายกรัฐมนตรีคุณจุลินทร์ลักษณะวิสิทธิ์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ออกมาแถลงข่าวที่จะเข้าร่วมกับพลังประชารัฐซึ่งมีคลิปใน YouTube เต็มไปหมดคลิปการแถลงข่าวของคุณจุลินทร์มีประมาณ30 นาทีหรืออะไรประมาณนั้นนะผมจำแน่ๆไม่ได้ไปดูนาทีที่20นะฮะบวกลบนิดหน่อยคุณจุลินทร์พูดว่าการจะทำนโยบายของพรรคประชาธิปัตย์ให้เป็นจริงได้ก็ต้องตั้งอยู่บนความจริงถ้าประชาธิปัตย์มาเข้าร่วมกับฝั่งนี้ยังไงก็มีไม่ถึง375ดังนั้นการมองโลกแห่งความเป็นจริงก็คือเข้าร่วมกับพลังประชารัฐการดำรงอยู่ของ250 สวมันบิดเบือนการตัดสินใจของพรรคการเมืองไปหมดแล้วครับมันบิดเบือนไปหมดแล้วแล้วคำสัมภาษณ์ของคุณจุลินทร์เนี่ยอธิบายเรื่องนี้ได้ชัดที่สุดว่าโอเคคืออย่างนี้คุณต้องเข้าใจก่อนในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีที่ผ่านมาเนี่ยถ้าคุณตัด250 เสียงของสวคุณประยุทธ์ก็ยังชนะนึกออกไหมฮะคุณประยุทธ์ก็ยังชนะแต่ที่ผมจะอยากอธิบายและอยากจะให้พวกเราช่วยไปอธิบายก็คือการดำรงอยู่ของมันเนี่ยมันบิดเบือนการตัดสินใจของอย่างน้อยที่สุดก็คือพรรคประชาธิปัตย์ที่คุณจุลินทร์ออกมาพูดเองว่ามองโลกแห่งความเป็นจริงถ้าจะเอานโยบายของพรรคประชาธิปัตย์ไปใช้ได้ก็ต้องเข้าร่วมรัฐบาลแล้วฝ่ายที่มีโอกาสจะเป็นรัฐบาลมากกว่าก็คือพรรคพลังประชารัฐเพราะพรรคพลังประชารัฐมี250 เสียงดังนั้นที่มาของคุณประยุทธ์ไม่ใช่ประชาธิปไตยแน่นอนนะครับนี่แค่ตัวอย่างเดียวนะครับครับขอบคุณมากครับมีคำถามจากท่านผู้ฟังท่านหนึ่งนะครับถามว่าฝ่ายค้านมีวิธีป้องกันรัฐประหารครั้งหน้าอย่างไร
เราเรายังต้องคิดเรื่องการรัฐประหารอยู่ไหมตอนนี้ณภศรนี้โอเคครับขอเชิญอาจารย์วันนอร์ครับคุณธนาธรอยากตอบด้วยไหมครับมือหนึ่งในการต่อต้านการรัฐประหารนะครับคุณธนาธรยังกังวลว่าจะมีการรัฐประหารไหมเอาอย่างนี้ก่อนต้องกังวลอยู่ไหมตอนนี้ แน่นอนคือผมต้องต้องต้องกลับมาที่สิ่งที่คุณเสรีพูดนิดหนึ่งนะครับผมขออนุญาตเห็นด้วยแค่ครึ่งเดียว ที่ท่านบอกว่าพลเอกประยุทธ์เป็นปัญหาแน่นอนอันนี้เห็นด้วยอยู่แล้วนะครับแล้วท่านเสรีบอกว่าเอาพลเอกประยุทธ์ออกไปอย่างเดียวก็จบนะครับผมคิดว่าตรงนี้ผมขออนุญาตเห็นต่างนะครับเห็นต่างยังไงผมคิดว่าไม่มีประยุทธ์ไม่มีคุณประยุทธ์ก็มีคนอื่นอ่ะคุณประยุทธ์เป็นตัวแทนของระบอบอ่ะเป็นตัวแทนของผมไม่รู้จะเรียกมันว่าอะไรคุณจะเรียกมันว่าอะไรดีเป็นระบอบของอภิสิทธิชนที่ควบคุมประชาชนอยู่อ่ะแล้วคุณประยุทธ์เป็นเพียงแค่ตัวแทนของระบอบนี้ก่อนหน้าคุณประยุทธ์ก็มีคุณสนธิบุญยรัตน์ตกรินนะครับแล้วหลังคุณประยุทธ์ก็จะมีอีกดังนั้นเอาคุณประยุทธ์ออกไปอย่างเดียวมันไม่จบถ้าตราบใดที่คุณสถาปนาความคิดความเชื่อว่าคนทุกคนเท่ากันไม่ได้มันไม่จบนะครับดังนั้นข้อเสนอของเราถ้าเกิดว่ามีการทำรัฐประหารอีกครั้งคือเดินหน้าต่อไปเนี่ยคุณต้องเข้าใจเวลาเราพูดถึงการแก้รัฐธรรมนูญหรืออะไรเนี่ยนี่คือหัวใจแปลว่ายังกังวลว่าจะมีรัฐประหารแน่นอนยังอยู่บนโต๊ะแน่นอนเพราะรัฐธรรมนูญคือหัวใจของการครองอำนาจของเขาใช่ไหมครับดังนั้นปฏิเสธไม่ได้เลยว่าถ้าไปแตะต้องรัฐธรรมนูญถ้าเราเดินหน้าอย่างนี้ต่อไปมีความเสี่ยงที่จะเกิดการทำรัฐประหารขึ้นอีกครั้งผมคิดว่าครั้งนี้สถานที่ที่จะต้องไปรวมตัวกันเพื่อต่อต้านรัฐประหารหากมีขึ้นไม่ใช่ที่สนามหลวงไม่ใช่ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยแต่ไปที่สภาผู้แทนราษฎรเพื่อยืนยันว่าอำนาจยังอยู่ที่สภาผู้แทนราษฎรสถาปนาฟื้นฟูความศักดิ์สิทธิ์ของการเป็นตัวแทนของประชาชนผู้ที่ได้รับการเลือกตั้งจากประชาชนอาชีพเดียวที่ประชาชนเป็นผู้แต่งตั้งดึงความศักดิ์สิทธิ์ของผู้แทนของประชาชนออกมาถ้าเราเชื่อว่าอำนาจเป็นของประชาชนและประชาชนเลือกผู้แทนของเขาเพื่อไปให้ใช้อำนาจของเขาที่จะต้องไปรวมกันครั้งนี้คือสภาผู้แทนราษฎรไม่ว่าอันใหม่จะเสร็จหรือยังนะแต่ไม่ว่ามันจะอยู่ที่ไหนเนี่ยผมคิดว่าไปอยู่ที่นั่นแล้วแสดงสัญลักษณ์ใหม่ว่ารัฐาธิปัตย์ยังอยู่กับสภาผู้แทนราษฎรนะครับแล้วถ้าเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นผมไม่แน่ใจจริงๆว่าถ้าเกิดการคัดค้านกันแล้วผมเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าพรรคฝ่ายค้านที่อยู่ตรงนี้เนี่ยจะร่วมต่อสู้กับประชาชนในครั้งนี้นะครับดังนั้นครั้งนี้จะไม่เหมือนเดิมครั้งนี้จะไม่เหมือนเดิมแน่นอนนะฮะแต่ได้แต่หวังว่านะครับกลุ่มอนุรักษ์นิยมหรืออภิสิทธิชนคือผมไม่รู้จะเรียกเขาว่าอะไรนะคนกลุ่มนี้ผมไม่รู้จะเรียกเขาว่าอะไรจริงๆผมได้แต่หวังว่าเขาจะมีสายตาที่ยาวพอที่จะไม่ทำอย่างนั้นผมได้แต่หวังว่าเขาจะฉลาดพอว่าสังคมไทยมันถึงเวลาต้องเปลี่ยนแปลงแล้วการฉุดสังคมให้อยู่กับที่ไม่ใช่ทางเลือกแล้วการที่จะทำให้วันพรุ่งนี้ทุกวันเป็นเมื่อวานไม่ใช่ทางเลือกนะครับดังนั้นก็หวังว่าเขาจะไม่ทำนะครับแต่ถ้าเกิดทำขึ้นมาร่วมกันต่อสู้ครับขอบคุณมากครับ